ฉากเปิดห้องประชุมกระจกชั้น 22 กลางกรุงเทพเวลา 16:07 นาทีเสียงนาฬิกาติดผนังเดินอย่างเยือกเย็นลมหายใจของคนในห้องเงียบพอจะได้ยินเสียงกาแฟเย็นที่ละลายช้าๆพัดนั่งพิงพนักเก้าอี้หลังสีดำมือประสานกันตรงคางสายตานิ่งราวกับรออีกฝ่ายเล่นหมากก่อนเขาเป็นนักเจรจามือหนึ่งที่ไม่เคยแพ้ใครบนโต๊ะเจรจาเพราะเขารู้ว่าทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่ผู้ชายตรงหน้ากลับไม่แสดงจุดอ่อนอะไรเลยอาทิตย์นั่งเอียงตัวพิงพนักข้างหนึ่งยกแก้วกาแฟเย็นจิบแล้ววางลงเบาๆริมฝีปากมีรอยยิ้มที่ดูเหมือนไม่ได้ยิ้มกับสิ่งที่ได้ยินแต่ยิ้มกับปฏิกิริยาที่คุณกำลังจะแสดงถ้าคุณจะเสนอให้เราลดสัดส่วนถือหุ้นเหลือแค่ 24.5% คุณต้องมีอะไรจะยื่นมาวางบนโต๊ะมากกว่านี้ครับคุณพัดไม่ตอบทันทีเขาเลื่อนแฟ้มเอกสารให้ช้าๆแล้วพูดราบเรียบผมเสนอให้คุณได้คอนโทรลบอร์ด2 ตำแหน่งแลกกับสิทธิ์ในระบบ CRM ใหม่ที่บริษัทผมกำลังจะเปิดตัวอาทิตย์มองแฟ้มไม่เปิดแต่ยิ้มนิดเดียวคุณรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาคุณพูดแบบนี้น้ำเสียงคุณเหมือนครูที่พูดกับเด็กมัธยมฟังดูเหมือนคุณมั่นใจว่าจะคุมผมได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มดีลเลยด้วยซ้ำพัดตอบเย็นๆผมไม่คิดจะคุมคุณเพราะคนแบบคุณไม่มีใครคุมได้อยู่แล้วอาทิตย์หัวเราะเบาๆเขาพิงเก้าอี้เอียงหน้ามองอีกฝ่ายเหมือนเพิ่งเจอคนที่พูดเล่นกับเขาเป็นงั้นคุณก็กำลังพยายามอ่านผมอยู่แม้จะรู้ว่าอ่านไม่ได้คุณนี่ชอบเสียงนะครับหรือว่าชอบคนที่ควบคุมไม่ได้กันแน่พัดเงียบไม่มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงแต่นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ2 ครั้งสัญญาณว่าเขากำลังคิดเร็วขึ้นเขาไม่ได้โกรธแต่จดจำการยั่วของอีกฝ่ายไว้อาทิตย์ต่อคุณพัดครับผมไม่ใช่นักลงทุนผมเป็นนักวิเคราะห์พฤติกรรมดังนั้นถ้าคุณพยายามซ่อนอะไรผมจะมองเห็นก่อนคุณพูดออกมาพัดนิ่งๆแล้วคุณเห็นอะไรตอนนี้อาทิตย์ยิ้มตอบช้าๆเห็นว่าคุณสนใจผมมากกว่าที่คุณควรจะสนใจในห้องประชุมพัดเงียบอีกครั้งแต่มุมปากขยับนิดเดียวไม่มีใครกล้าย้อนเข้าแบบนี้โดยเฉพาะในสถานการณ์จริงจังแบบนี้เขาไม่แน่ใจว่าอาทิตย์กำลังเล่นหรือเปิดเกมและที่สำคัญกว่านั้นเขาเริ่มสนุกกับมันแล้วฉากเปิดล็อบบี้โรงแรมหรูย่านราชดำริเวลา 21:36 นาทีหลังจบวันประชุมทั้งสองนัดเจอแบบบังเอิญแต่ไม่บังเอิญพัดสวมเชิ้ตสีดำพับแขนกำลังยืนรอรถตรงหน้าทางเข้าโรงแรมแสงไฟจากโคมเหนือศีรษะจับเงาเฉียงเฉือนคางคมๆของเขาอย่างตั้งใจเสียงฝีเท้าเบิร์นเข้ามาคนเดียวที่เขาไม่ต้องหันก็รู้ว่าใครอาทิตย์ใส่เสื้อโอเวอร์โค้ทคลุมทับเสื้อยืดธรรมดาดูสบายๆแต่ตัดกันอย่างแรงกับบรรยากาศรอบตัวเขาหยุดยืนข้างๆเงียบๆโดยไม่มีคำทักทายนิ่งกันอยู่5 วินาทีคุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่จะหลบตาโดยไม่รู้ตัวเวลาถูกจับได้ว่ากำลังโกหกพัดพูดทั้งที่ยังมองตรงแล้วคุณคิดว่าผมโกหกอาทิตย์ยิ้มมุมปากไม่แน่ใจครับแต่คุณไม่ได้พูดทั้งหมดแน่ๆพัดหันมาสุกตาสายตาเขาไม่มีความร้อนมีแต่อะไรที่ลึกกว่าคำถามคือคุณอยากให้ผมพูดทั้งหมดทำไมเพื่อให้คุณเชื่อหรือแค่เพื่อให้คุณชนะอาทิตย์นิ่งไม่ตอบในทันทีแต่อารมณ์เหมือนโดนแทงกลับอย่างแม่นยำและเขาชอบมันบางทีอาจเป็นเพราะผมอยากรู้ว่าคุณเชื่อว่าผมมีสิทธิ์รู้หรือเปล่าพัดเดินออกมาอีกก้าวหนึ่งยืนหันหน้าชนกันพอดีราวกับสนามต่อสู้เปิดตรงหน้าทางเข้าโรงแรมผมไม่ใช่คนเชื่อใจง่ายและคุณไม่ใช่คนที่ควรเชื่อใจง่ายอาทิตย์หัวเราะเบาๆแต่แววตาเหมือนเก็บรายละเอียดบางอย่างในคำพูดพัดไว้หมดแล้วแต่คุณก็ยังยอมยืนคุยกับผมตอน21:30ทั้งที่ไม่มีธุระเพราะอะไรครับคุณอยู่ต่อเพราะอยากคุมเกมหรือเพราะคุณสนใจคนที่คุมคุณไม่ได้พัดไม่ตอบแต่เขายิ้มมุมปากน้อยมากแต่นั่นแหละคือการยอมรับแบบพัดแล้วคุณล่ะพูดกับผมเพื่ออะไรเพื่อชนะหรือเพื่อให้ผมเชื่ออาทิตย์เงียบไป3 วินาทีสายตาเปลี่ยนเป็นลึกและจริงจังขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ผมไม่ต้องการให้คุณเชื่อผมหรอกครับผมแค่ต้องการให้คุณหยุดเชื่อว่าคุณรู้ทันทุกคนเสมอแค่นั้นเองจังหวะนั้นรถของพัดแล่นมาจอดพอดี ทั้งสองสบตากันนิ่งๆก่อนพัดจะหันกลับขึ้นรถโดยไม่พูดคำลาทิ้งอาทิตย์ไว้กับรอยยิ้มที่ไม่บอกว่าชนะหรือแพ้ฉากงานสัมมนาธุรกิจข้ามคืนรีสอร์ทติดทะเลชะอำบริษัทของพัดและอาทิตย์ต้องร่วมจัดเวิร์กช็อปสำหรับทีมวิเคราะห์การควบรวมกิจการคืนนี้ทุกคนเข้าพักที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งพัดเลือกพักในห้องเดียวสุดท้ายบนชั้น3เพราะเขาไม่ชอบเสียงคนอื่นในเวลากลางคืนแต่ใครบางคนก็รู้ดีฉากเย็นล็อบบี้รีสอร์ทเวลา 18:50 นาทีอาทิตย์เดินผ่านโต๊ะกาแฟเหลือบให้ว่าแก้วที่มีชื่อพีธารดอนถูกวางทิ้งไว้โดยไม่มีคนอยู่ได้กาแฟเย็นหมดแล้วแต่น้ำแข็งยังไม่ละลายทั้งหมดเขายกแก้วนั้นมองนิดหนึ่งแล้วยิ้มบางๆไม่ชอบกาแฟที่กลายเป็นน้ำแต่ก็ยังสั่งทุกวันชอบความขมแต่ไม่เคยดื่มหมดเลยสักครั้งอาทิตย์หยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ข้อความสั้นๆแล้วลบพิมพ์ใหม่อีกครั้งแต่สุดท้ายเขาไม่ส่งฉากค่ำระเบียงห้องพักพัดเวลา 22:17 นาทีพัดนั่งพิงผนังระเบียงคนเดียวมองทะเลยามค่ำเสียงคลื่นเบาๆสลับกับเสียงกรอบแกรบของสมุดโน้ตที่เขาเปิดค้างไว้ตรงหน้าบนหน้ากระดาษเป็นสเก็ตช์รูปหน้าแต่ไม่ชัดเจนว่าเป็นใครจมูกโด่งคิ้วโก่งปากหยักขึ้นแบบชอบยิ้มข้างเดียวเขม็นมองอยู่ครู่หนึ่งแล้วใช้ปากกาขีดเส้นเบาๆเพิ่มอีกนิดก่อนจะชะงักแล้วปิดสมุดทันทีเสียงข้อความเด้งในมือถือดังขึ้นจากอาทิตย์คืนนี้ลมแรงระวังอย่านั่งจนเป็นหวัดท้ายข้อความมีอีโมจิกลมๆแล้วก็กาแฟพัดนิ่งไม่ตอบแต่หันไปมองโต๊ะเล็กข้างตัวบนโต๊ะนั้นมีแก้วกาแฟอุ่นวางไว้ร้อนพอดีเหมือนเพิ่งถูกวางไว้ไม่นานเขาไม่เปิดประตูออกไปดูว่าใครเอามาแต่หยิบแก้วขึ้นมาถือไว้เงียบๆก่อนยกจิบทีละนิดฉากตัดกลับระเบียงห้องฝั่งตรงข้ามเวลาเดียวกันอาทิตย์ยืนพิงราวระเบียงอีกด้านหันหน้าไปยังฝั่งห้องพัดเขาไม่เห็นพัดแต่ดูพอใจที่ไม่มีใครส่งข้อความกลับไม่ต้องตอบก็ได้แค่ไม่ปิดใจหนีก็พอเขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดไปหน้าที่มีตัวหนังสือลายมือเล็กๆสเตจ3เขาเริ่มไม่กันผมออกจากชีวิตเล็กๆแล้วอาทิตย์เขียนคำว่า Advance ต่อท้ายก่อนจะปิดสมุดแล้วกลับเข้าไปในห้องด้วยรอยยิ้มที่ไม่ได้ไหวให้ใครเห็นฉากเปิดห้องสัมมนาเวลา 9 นาฬิกาเช้าวันถัดมาหลังคืนที่เงียบแต่รู้สึกเกินกว่าเมื่อคืนไหนๆพัดนั่งอยู่หัวโต๊ะสายตากวาดผ่านสไลด์ของทีมพรีเซนต์เขานิ่งขรึมและเฉียบขาดเหมือนเดิมทุกประการแต่ทุกคนในห้องไม่รู้ว่าเขาไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนเพราะเขาคิดถึงการกระทำของใครบางคนมากกว่าที่คิดว่าจะทำได้เสียงในห้องประชุมครับขออนุญาตถามนะครับถ้ารวมทีมวิเคราะห์ของอีกฝ่ายเข้ามาเลยจะไม่เสี่ยงเรื่องข้อมูลรั่วเหรอครับพัดตอบทันทีคนที่เสี่ยงคือคนที่ประเมินคู่เจรจาผิดไม่ใช่เพราะเปิดเผยข้อมูลเสียงในห้องเงียบลงพัดไม่ได้มองไปทางอาทิตย์เลยแต่อาทิตย์ยิ้มขึ้นทันทีเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าถูกพูดถึงไม่ใช่ในฐานะที่ปรึกษาแต่ในฐานะใครบางคนที่พัดไม่สามารถจัดวางในหมากได้แนบสนิทอีกแล้วหลังจบประชุมเวลา 11:48 นาทีพัดเดินออกมาเงียบๆตามปกติแต่ก่อนเขาจะได้เข้าลิฟต์ก็โดนเสียงหนึ่งขัดไว้อาทิตย์ยืนพิงผนังรออยู่คุณรู้ตัวไหมครับว่าเวลาอยู่ในห้องนั้นคุณไม่ใช่คนเดิมจากเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยพัดไม่หันมามองคุณก็ยังเป็นคนเดิมพูดมากเหมือนเดิมอาทิตย์หัวเราะเบาๆแต่คุณไม่ปฏิเสธด้วยซ้ำว่าคุณเปลี่ยนไปพัดหันมาช้าๆสบตาอีกฝ่ายหนักแน่นแต่ในตามีอะไรบางอย่างปะทะกันคุณกำลังหวังให้ผมรู้สึกเพื่อให้คุณมีอำนาจมากขึ้นหรออาทิตย์ก้าวเข้ามาใกล้เขาไม่ยิ้มแต่พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีการท้าทายไม่มีเกมไม่มีเล่ห์เปล่าเลยครับผมแค่หวังว่าถ้าคุณรู้สึกแล้วคุณจะไม่หนีมันอีกพัดนิ่งคำพูดนั้นไม่ใช่หมาก
แต่เหมือนดินสอที่ขีดลงกลางแผนกลยุทธ์ทำลายความมั่นใจที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตความรู้สึกไม่ได้ทำให้ผมแพ้หรอกแต่มันทำให้ผมเสียสมดุลและผมไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอยู่ในจุดนั้นให้นานอาทิตย์เสียงเบาลงบางทีคุณอาจไม่ได้เสียสมดุลนะครับคุณแค่ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองได้บาลานซ์กับใครมากกว่าฉากตัดผ่านไปที่พัดคนเดียวในห้องประชุมว่างเปล่าเวลา 13:14 นาทีเขาเปิดโน้ตบนคอมเหมือนจะทำงานต่อแต่มือกลับเลื่อนไปเปิดข้อความเก่าในมือถือข้อความที่อาทิตย์เคยส่งแม้จะไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งแต่เขายังไม่ลบและเขาก็รู้ดีว่าตัวเองไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่ในโทรศัพท์นานเกิน3 วันเขาหรี่ตาแล้วพิมพ์อะไรบางอย่างกลับไปถึงอาทิตย์แล้วคุณล่ะคุณรู้สึกจริงหรือคุณแค่เก่งเรื่องทำให้คนอื่นคิดว่าคุณรู้สึกส่งแล้วแต่กลับไม่มีข้อความตอบกลับฉากตัดกลับไปที่ดาดฟ้าโรงแรมเวลา 13:18 นาทีอาทิตย์ยืนถือมือถือมองข้อความนั้นอยู่เขาไม่ได้ตอบทันทีแววตานิ่งปากขยับเหมือนจะพูดว่ายังไม่ใช่เวลาเขาปิดหน้าจอพึมพำเบาๆว่าถ้าเขาเริ่มถามแปลว่าเขาเริ่มหวั่นงั้นตาผมไม่ตอบบ้างแล้วห้องทำงานของพัดเช้าวันจันทร์เวลา 08:12 นาทีโต๊ะทำงานเรียบร้อยอย่างผิดปกติจอคอมเปิดแต่ไม่ได้พิมพ์อะไรเลยเกือบ40 นาทีพัดนั่งพิงเก้าอี้มือขยับเมาส์ขึ้นลงหน้าแชทกับอาทิตย์ในไลน์ข้อความสุดท้ายที่เขาส่งเมื่อวันศุกร์ยังคงไม่มีคำตอบแล้วคุณล่ะคุณรู้สึกจริงหรือคุณแค่เก่งเรื่องทำให้คนอื่นคิดว่าคุณรู้สึกซีนแต่ไม่มีรีพลายพัดไม่คุ้นกับการถูกเงียบใส่เขาควบคุมสถานการณ์เก่งมาตลอดแต่ครั้งนี้มันไม่ได้ผลฉากตัดเวิร์กช็อปร่วมบ่ายโมงวันเดียวกันงานอบรมยังมีทั้ง2 บริษัทแต่วันนี้อาทิตย์ขอลางาน1 วันโดยไม่ได้แจ้งเหตุผลทีมงานถามว่าอาทิตย์ไม่สบายหรือเปล่าพัดตอบแค่ว่าไม่ทราบครับไม่ใช่ธุระของผมทั้งที่คำตอบนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาเชื่อเลยแม้แต่นิดเดียวฉากเย็นลานจอดรถใต้ตึกเวลา 18:29 นาทีพัดเดินคนเดียวไปยังรถสายตาดูไม่ไหวแม้จะพยายามปิดไว้ทันใดนั้นมือถือสั่นจากอาทิตย์คุณมองว่าผมเงียบเพราะต้องการชนะใช่ไหมพัดหยุดเดินทันทีอ่านช้าๆจากอาทิตย์เปล่าครับผมแค่เงียบเพราะกลัวว่าถ้าตอบคุณจะถอยแต่ถ้าคุณยังอยู่แม้จะไม่ได้เข้าใจผมทั้งหมดนั่นก็พอสำหรับตอนนี้แล้วพัดอ่านข้อความนั้นทวนซ้ำอีกครั้งเขาไม่ได้ยิ้มแต่ถอนหายใจครั้งหนึ่งหนักและลึกเหมือนกรอนในใจที่เริ่มร้าวไปทีละชั้นฉากตัดดึกคืนเดียวกันพัดอยู่ที่ห้องทำงานเสียงฝนตกเบาๆพัดเปิดหน้าจอมือถือคราวนี้เขาพิมพ์ก่อนไม่รอให้ใครเปิดเกมถึงอาทิตย์ผมไม่ได้กลัวว่าคุณจะตอบอะไรแต่กลัวว่าถ้าคุณตอบแล้วผมจะไม่รู้จะป้องกันตัวเองยังไงส่งแล้วเขาวางมือถือคว่ำหน้าลงแล้วปิดไฟห้องทันทีเหลือเพียงเสียงฝนกับความเงียบฉากสุดท้ายอาทิตย์ยืนอยู่หน้าคอนโดพัดมือถือสั่นขึ้นพอดีเขาอ่านข้อความที่เพิ่งเด้งเข้ามายืนนิ่งกำโทรศัพท์ไว้แน่นเหมือนในที่สุดเขาได้เห็นพัดในเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครเคยได้เห็นคุณกลัวความรู้สึกของตัวเองงั้นผมจะไม่บังคับมันอีกเขาถอย1 ก้าวแล้วนั่งรอตรงนั้นไม่เคาะประตูไม่โทรหาไม่รบกวนแค่อยู่ตรงนั้นถ้าคนในห้องพร้อมจะเปิดใจฉากเปิดบริเวณล็อบบี้คอนโดของพัดเวลา 22:11 นาที
อาทิตย์ยังนั่งอยู่ที่โซฟาห้องรับแขกชั้นล่างไม่ได้โทรหาไม่ไลน์ซ้ำไม่เดินขึ้นไปเคาะห้องเขาแค่นั่งเงียบๆพร้อมแววตาที่ไม่รอคอยแต่เตรียมใจผ่านไป1 ชั่วโมงลิฟต์เปิดออกพัดเดินลงมาช้าๆในชุดอยู่บ้านเรียบง่ายเสื้อยืดขาวกางเกงผ้านิ่มแววตาไม่แข็งไม่เย็นไม่คุมเกมแต่มันคือแววตาของคนที่ตัดสินใจเปิดประตูตัวเองจริงๆอาทิตย์ลุกขึ้นทันทีผมนั่งผิดที่หรือเปล่าพัดคุณนั่งถูกแต่รอนานไปหน่อยอาทิตย์หัวเราะเบาๆผมถนัดรอครับถ้ามันเป็นคุณพัดนิ่งเขายืนมองอีกฝ่ายโดยไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วพูดราวกับคิดออกเสียงผมไม่เคยบอกใครว่าผมรู้สึกยังไงจริงๆเพราะผมคิดว่าทุกความรู้สึกมันจะถูกใช้ย้อนกลับมาทำร้ายเราในวันที่เขาเปลี่ยนไปอาทิตย์สบตาไม่แทรกไม่ปลอบไม่เบี่ยงเขาฟังเหมือนกำลังเฝ้าดูการแตกเปลือกครั้งแรกของมนุษย์คนหนึ่งแต่ตอนนี้พัดพูดต่อผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าผมไม่กล้ารู้สึกกับใครเลยผมจะเหลืออะไรอยู่บ้างเงียบถ้าผมเลือกจะรู้สึกเขามองลึกคุณยังจะอยู่ตรงนี้หรือคุณจะเริ่มเดินออกอาทิตย์ยิ้มแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มประชดหรือเยาะเย้ยมันคือรอยยิ้มแบบที่ไม่เคยมีใครได้จากเขามาก่อนเขาเดินเข้าไปหาพัดไม่รวบรัดไม่แตะตัวผมไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะอยากให้คุณรู้สึกแต่เพราะผมรู้ว่าผมรู้สึกแล้วและผมพร้อมจะอยู่ถ้าคุณรู้สึกด้วยไม่ว่ามันจะพาไปทางไหนก็ตามพัดมองอีกฝ่ายนิ่งไม่ตอบในทันทีแต่ยิ้มบางๆนิดเดียวผมยังไม่รู้วิธีรักคนอื่นแบบไม่พยายามควบคุมเขาอาทิตย์งั้นเริ่มจากไม่พยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองก่อนก็ได้ครับฉากปิดห้องของพัดเวลาเที่ยงคืน21 นาทีเสียงฝนยังตกเบาๆเหมือนคืนก่อนแต่คืนนี้มี2 แก้ววางอยู่บนโต๊ะริมหน้าต่างไม่มีคำว่ารักไม่มีใครสารภาพแต่ทั้ง2 คนนั่งอยู่ข้างๆกันต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างรู้และพัดก็ไม่ปิดเครื่องโทรศัพท์อีกต่อไปฉากเปิดเช้าวันจันทร์ห้องครัวของพัดแสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านขาวอาทิตย์นั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงโต๊ะริมหน้าต่างพัดยืนชงกาแฟ2 แก้วโดยไม่ได้พูดอะไรแต่เขาชงของตัวเองแบบเดิมแล้วชงของอาทิตย์แบบรู้ดีอยู่แล้วว่าชอบหวานเท่าไหร่ไม่มีใครพูดถึงคืนก่อนเพราะความเงียบแบบนี้ชัดเจนพอแล้วอาทิตย์พูดทั้งที่ยังอ่านคุณทำให้ผมลำบากใจนะครับพัดหันมาเล็กน้อยทำไมอาทิตย์หันไปสบตาเพราะถ้าเมื่อก่อนผมเล่นเพื่อดูว่าคุณจะขยับยังไงแต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่อยากให้คุณถอยแล้วจริงๆพัดนิ่งถือแก้วกาแฟไว้ในมือแต่ไม่ได้ยกขึ้นดื่มแล้วคุณคิดว่าผมยังอยากถอยอยู่เหรออาทิตย์ยิ้มบางไม่ครับผมคิดว่าคุณแค่ยังไม่กล้าขยับมากกว่านั้นฉากบ่ายห้องประชุมบอร์ดบริษัทวันเดียวกันพัดกลับมาทำงานตามปกติทุกอย่างเหมือนควบคุมได้จนกระทั่งมีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับแผนการควบรวมกิจการที่เป็นความลับระดับ C-level เท่านั้นผู้บริหารบางคนเริ่มสงสัยว่าใครคือคนปล่อยข่าวและหนึ่งในคนที่เข้าถึงข้อมูลชุดนั้นคืออาทิตย์ผู้บริหารผู้หญิงขอโทษนะครับพัดแต่อาทิตย์เขาไม่ได้เป็นพนักงานเราและเขามีประวัติทำวิจัยให้คู่แข่งของเราเมื่อปีที่แล้วด้วยพัดนิ่งไม่ตอบใจในใจเริ่มสั่นไม่ใช่เพราะกลัวจะเสียงานแต่กลัวว่าถ้าอาทิตย์ไม่ได้ทำเขาจะรู้สึกยังไงถ้าผมเริ่มสงสัยเขาฉากเย็นระเบียงคอนโดพัดอาทิตย์มองทะเลไฟในเมืองเบื้องล่างพัดเดินออกมาพร้อมเอกสารบางอย่างในมือในนี้คือข้อมูลที่รั่วไปอาทิตย์หันมาช้าๆไม่ตกใจไม่แก้ตัวคุณเอามาให้ผมทำอะไรเพราะผมไม่อยากถามคุณโดยไม่มีอะไรในมือเลยและถ้าผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนปล่อยคุณจะเชื่อไหมพัดนิ่งพัดเสียงนิ่ง
ผมอยากเชื่อมากกว่าทุกเรื่องที่ต้องตัดสินใจในชีวิตนี้อาทิตย์พยักหน้าเบาๆแปลว่าคุณไม่แน่ใจพัดสบตาแปลว่าผมรู้ว่าความรู้สึกมันไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอแต่บางครั้งมันก็หนักพอจะชั่งน้ำหนักกับความจริงได้ฉากปิดกลางดึกคืนเดียวกันห้องของพัดยืนล้างมือในอ่างล้างหน้าส่องกระจกดูใบหน้าตัวเองนิ่งๆตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าเรากำลังเล่นเกมกันอยู่หรือเรากำลังรู้สึกกันจริงๆมือถือมีข้อความเด้งขึ้นจากอาทิตย์ผมไม่ได้ทำแต่ถ้าคุณยังไม่เชื่อผมจะไม่หนีผมจะอยู่ให้คุณเห็นว่าคนอย่างผมไม่ได้แค่พูดดีแล้วจากไปพักอ่านข้อความนั้นแล้วพิมพ์ตอบแค่คำเดียวจากพัดอย่าไปไหนฉากเปิดออฟฟิศใหญ่ห้องประชุมฝ่ายความเสี่ยงพัดนั่งหัวโต๊ะประชุมร่วมกับผู้บริหารระดับสูงประเด็นข้อมูลรั่วเริ่มถูกสอบสวนจริงจังมีชื่ออาทิตย์ในรายชื่อผู้เข้าถึงข้อมูลระดับพิเศษน้ำเสียงในห้องเริ่มแรงขึ้นผู้บริหารถ้าเขาไม่มีสถานะในระบบจริงๆแล้วเข้าถึงไฟล์พวกนี้ได้ใครคือคนอนุญาตทุกสายตราหันมาทางพัดเขาตอบนิ่งผมเองครับเสียงในห้องเงียบสนิทเหมือนคำพูดนั้นหนักกว่าคำสารภาพเพราะมันคือคำปกป้องฉากตัดลานจอดรถช่วงบ่ายวันเดียวกันอาทิตย์เดินตรงมาหาพัดคุณปกป้องผมต่อหน้าผู้บริหารทั้งที่คุณเองก็ยังไม่มั่นใจพัดมองอีกฝ่ายตรงๆผมแค่ไม่อยากให้ใครตัดสินคุณจากสิ่งที่ยังไม่พิสูจน์เหมือนที่ผมเคยโดนอาทิตย์นิ่งไปเขารอจังหวะนี้มานานจังหวะที่พัดพูดถึงอดีตตัวเองโดยไม่ปิดอาทิตย์คุณเคยโดนหักหลังพัดยิ้มบางๆแต่ไม่มีความตลกเลยในแววตาผมเคยเชื่อคนที่ผมรักมากพอจะให้เขาถือทุกกุญแจในชีวิตแล้วเขาเอากุญแจพวกนั้นไปเปิดทุกอย่างที่ผมไม่อยากให้ใครเห็นซีนแฟลชแบ็กสั้น6 ปีก่อนคอนโดหรูของพัดในอดีตเสียงเถียงกันเสียงพัดตะโกนทำไมคุณต้องเอาเรื่องของผมไปพูดให้ทีมฟังอีกฝ่ายพูดกลับว่าเพราะผมอยากให้คุณเป็นที่ยอมรับบ้างไงไม่ใช่พวกโรคจิตที่เก็บทุกอย่างไว้กับตัวเสียงปิดประตูดังปังภาพพัดยืนอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวบนมือเขาถือเทปบันทึกเสียงที่อีกฝ่ายแอบเปิดตอนเขานอนเพื่อเอาไปใช้พูดกับคนอื่นย้อนกลับปัจจุบันลานจอดรถพัดพูดเบาๆผมไม่กลัวคนโกหกผมกลัวคนที่ทำให้ผมยอมเชื่อก่อนแล้วค่อยหักหลังอาทิตย์เดินเข้าไปใกล้ไม่ได้กอดไม่สัมผัสแค่ยืนใกล้พอให้อบอุ่นโดยไม่ล้ำเส้นถ้าการเชื่อใครโดยไม่มีหลักฐานมันคือความเสี่ยงงั้นให้ผมเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองทุกวันจนกว่าคุณจะไม่ต้องใช้หลักฐานก็ได้ครับพัดเงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดช้าๆคุณไม่กลัวว่าผมจะใช้ความกลัวของตัวเองมาทดสอบคุณทุกวันเหรอครับอาทิตย์ยิ้มบางๆแววตานิ่งแน่วผมไม่กลัวคุณจะทดสอบหรอกครับผมกลัวแค่อย่างเดียวคือคุณเลิกเชื่อก่อนที่ผมจะได้พิสูจน์ฉากปิดกลางคืนพัดอยู่ในห้องคนเดียวเขาหยิบสมุดสเก็ตบุ๊กขึ้นมาวาดภาพเส้นเบาๆที่เหมือนใบหน้าคนเขาเติมรายละเอียดตรงตาและรอยยิ้มข้างเดียวแต่คราวนี้เขาไม่ลบมันทิ้งมือถือมีข้อความใหม่เข้ามาจากอาทิตย์ไม่ต้องรีบรู้สึกแค่ช่วยอย่าปิดใจกับความเป็นไปได้ระหว่างเราได้ไหมครับพัดอ่านข้อความนั้นพิมพ์ตอบกลับช้าๆผมไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เรียกว่าอะไรแต่อย่างน้อยผมไม่ได้กลัวคุณแล้วฉากเปิดร้านกาแฟกลางเมืองเวลาบ่ายอาทิตย์นั่งอยู่กับชายคนหนึ่งอายุใกล้เคียงพัดใส่สูทดูภูมิฐานชื่อเขาคือวาริศอดีตพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจของอาทิตย์เมื่อ3 ปีก่อนและเป็นอดีตคนรักที่จบไม่ดีเสียงบทสนทนาเริ่มดังขึ้นทีละน้อยวาริศพูดเรียบนะครับฉันแค่ตกใจน่ะที่คนอย่างนายจะมีคนใหม่ได้เร็วขนาดนี้หรือว่านายยังไม่เลิกนิสัยเดิมเล่นกับใจคนอื่นแล้วก็หายไปอาทิตย์นิ่งไม่ตอบแต่แววตาเปลี่ยนทันทีจากเยือกเย็นเป็นแน่นนิ่งฉันไม่ได้เล่นกับใครใจ
และคนนี้ไม่เหมือนใครที่นายเคยรู้จักฉากตัดคอนโดพัดเย็นวันเดียวกันพัดเพึ่งกลับถึงห้องเปิดมือถือเห็นรูปถ่ายจากกล้องวงจรปิดที่ฝ่ายไอทีส่งมาให้ดูในนั้นมีภาพอาทิตย์กับวาริศอยู่ในล็อบบี้บริษัทเมื่อ2 วันก่อนและมันถูกส่งเข้ากลุ่มภายในพร้อมคำถามว่านี่คือคนที่คุณพัดปกป้องใช่ไหมครับพัดนิ่งหัวใจเต้นช้าแต่หนักนี่ไม่ใช่เรื่องว่าเขาเชื่ออาทิตย์ไหมแต่เป็นเรื่องว่าเขาไม่อยากให้ใครใช้เรื่องของอาทิตย์มาโจมตีเขาอีกฉากกลางคืนดาดฟ้าคอนโดลมเย็นจัดพัดถามคุณเคยรักใครแล้วทำเขาพังไหมอาทิตย์หันขวับน้ำเสียงนั้นต่างจากทุกครั้งพัดพูดต่อครับผมหมายถึงคุณเคยมีใครที่คุณคิดว่าปกป้องเขาอยู่แต่สุดท้ายคุณคือสาเหตุที่เขาไม่กล้าเชื่ออะไรอีกเลยหรือเปล่าอาทิตย์ตอบช้าๆเคยพัดนิ่งครับอาทิตย์พูดว่าแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เข้ามาเพราะผมเก่งเรื่องพูดหรือเก่งเรื่องเข้าใจผมเข้ามาเพราะคุณไม่ให้ผมควบคุมคุณได้ง่ายพัดหัวเราะในลำคอฟังดูไม่ใช่เหตุผลที่ดีในการรู้สึกกับใครเลยอาทิตย์ขยับเข้ามาใกล้1 ก้าวไม่แต่ยืนในจุดที่หัวใจมันได้ยินกันเพราะคุณไม่ใช่คนที่ผมได้มาแต่คุณคือคนที่ผมต้องไม่ให้หลุดมือด้วยตัวเองทุกวันฉากดึกพัดนั่งอยู่บนเตียงเปิดมือถืออ่านข้อความของวาริศระวังเขาไว้ถ้าเขาเริ่มพูดเรื่องความเข้าใจมากเกินไปนั่นคือเขากำลังเริ่มควบคุมคุณแล้วต่อนะครับฉันเคยอยู่ตรงที่คุณยืนอยู่ตอนนี้มาก่อนรู้ตัวอีกทีก็ไม่มีอะไรในตัวฉันเป็นของฉันอีกเลยพัดหลับตามือกำโทรศัพท์ไว้แน่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเขาเริ่มถามตัวเองในใจว่าฉันกำลังรักเขาหรือฉันกำลังรักที่ตรงนี้เพราะที่อื่นมันไม่ปลอดภัยอีกแล้วฉากสุดท้ายพัดเดินออกมานอกห้องโทรหาอาทิตย์เสียงรอสายดังเพียงครั้งเดียวอาทิตย์รับสายทันทีพัดพูดนะครับคุณว่าสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้มันยังปลอดภัยอยู่ไหมครับเงียบไป1 วินาทีก่อนอาทิตย์จะตอบเสียงเรียบและหนักแน่นตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยนะครับไม่เลยครับมันไม่ปลอดภัยเลยแต่มันซื่อสัตย์ฉากเปิดห้องประชุมผู้บริหารเวลา 9 โมงเช้าประตูห้องประชุมเปิดออกพัดก้าวเข้ามาพร้อมพรีเซนต์แผนความร่วมมือข้ามบริษัทเป็นครั้งแรกที่เขายอมเปิดเผยว่าอาทิตย์เป็นที่ปรึกษาในโปรเจกต์นี้อย่างเป็นทางการต่อหน้าผู้บริหารทุกคนเสียงซุบซิบดังขึ้นบ้างแต่พัดพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งไม่หลบไม่เลี่ยงผมยอมรับว่าเขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่เขาคือคนที่ผมเลือกจะยืนเคียงข้างเพราะเขาไม่เคยปล่อยให้ผมยืนคนเดียวเลยสักวันห้องเงียบลงทันทีและเป็นครั้งแรกที่พัดไม่รู้สึกว่าต้องชนะใครในห้องนี้อีกต่อไปฉากบ่ายล็อบบี้บริษัทหลังประชุมอาทิตย์ยืนรออยู่เงียบๆมุมเดิมที่เขาเคยนั่งใน EP 1แต่ครั้งนี้เขาไม่รอด้วยความไม่แน่ใจพัดเดินเข้ามาใกล้สบตาแน่นนิ่งฉันพูดชื่อคุณในที่ประชุมระดับบริหารและไม่คิดจะลบมันออกจากรายงานเลยด้วยอาทิตย์หัวเราะผมควรพูดว่าอะไรดีขอบคุณที่พาผมเข้ามาเป็นหมากในเกมของคุณเหรอพัดสายหน้าไม่ใช่หมากแต่เป็นผู้เล่นเกมนี้เล่นกัน2 คนมาตลอดผมแค่ยอมรับมันสักทีพระอาทิตย์ตกดินเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ทั้ง2 คนไม่ยืนห่างกันแล้วพัดพูดผมยังไม่แน่ใจว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนและใช่ผมยังกลัวอาทิตย์พูดเบาๆกลัวอะไรครับพัดหันไปสบตากลัวว่าถ้าผมเจ็บอีกผมจะเลิกเชื่อทุกอย่างไปเลยอาทิตย์จับมือพัดไว้ครั้งแรกไม่ใช่เกมไม่ใช่เล่ห์แต่เป็นมือจริงๆงั้นผมขอสัญญาแค่เรื่องเดียวถ้าคุณเจ็บอีกผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ตรงนั้นคนเดียวเลยพัดกับอาทิตย์นั่งอยู่ในห้องทำงานดูเอกสารด้วยกันเงียบๆแก้วกาแฟ2 แก้ววางไว้คู่กันพัดหลับบนโซฟาโดยที่อาทิตย์หยิบผ้าห่มคลุมให้ข้อความสั้นในมือถือคืนนี้กลับดึกนะอย่านอนดึกล่ะแค่ยังรู้ว่าคุณอยู่ก็พอแล้ว